รู้หรือไม่เด็กโบกเครื่องบินทำไมต้องเต้นหลายคนอาจสงสัยคนที่โบกเครื่องบินเรียกว่าอะไรเขาไม่ได้เป็นเด็กโบกรถแต่มีตำแหน่งทางการว่า Aircraft Marshaller หรือเจ้าหน้าที่ควบคุมเครื่องบินภาคพื้นหน้าที่ของเขาคือบอกให้นักบินขับเครื่องบินขนาดยักษ์เข้าจอดได้อย่างแม่นยำโดยใช้แค่มือและท่าทางเพราะในห้องนักบินมองไม่เห็นรอบข้างจึงต้องพึ่งมาร์ชเลอร์ที่ยืนอยู่ภาคพื้นคอยโบกมือแรงๆชัดๆเพื่อให้มองเห็นจากระยะไกลท่าทางที่ดูเหมือนกำลังเต้นจริงๆแล้วคือภาษามือสากลที่นักบินทั่วโลกต้องเข้าใจให้ตรงกันต่างจากเด็กโบกรถที่เราคุ้นตาที่ใครๆก็ทำได้ใช้แค่โบกซ้ายโบกขวาแต่มาร์ชเลอร์ต้องผ่านการอบรมใช้ท่ามือที่เป็นมาตรฐานระดับโลกและต้องรับผิดชอบกับความปลอดภัยของทุกคนบนเครื่องบินเพราะถ้าโบกพลาดแม้เพียงนิดเดียวเครื่องบินทั้งลำอาจชนกันได้เลยและถึงงานจะจริงจังแค่ไหนก็มีมาร์ชเลอร์บางคนที่แสดงท่าทางยังมีสีสันบางคนโบกพร้อมเต้นบางคนมีจังหวะเฉพาะตัวเพื่อสร้างความผ่อนคลายให้ทีมงานและทำให้บรรยากาศหน้าลานบินไม่ตึงเครียดเกินไปเพราะท่าทางเหล่านี้แม้ดูสนุกแต่ยังคงแม่น